กลุ่มทางนี้เคยฟังหลวงพ่อมาแล้วนะแต่เดิมจิตใจก็วอกแวกเหมือนพวกเราทางโน้นแหละอาศัยการได้ยินได้ฟังธรรมะเราลงมือปฏิบัติก็ยกระดับจิตใจสูงขึ้นรู้จักความสงบสุขในจิตใจเวลาฟังหลวงพ่อเทศนะไม่ต้องพนมมือก็ได้นะเดี๋ยวจะเมื่อยซะรักษาใจให้เรียบร้อยเท่านั้นนะงานศพนะพวกเราหนีไม่พ้นวันหนึ่งเราก็ต้องมานอนอยู่ตรงนี้ให้คนอื่นเข้ามาร่วมงานศพของเราแล้วเราก็เห็นคนมาเยอะแยะนะคุยกันสนุกสนานเฮฮาให้เรานอนอยู่ในโรงไม่ได้คุยกับใครคงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นเวลามางานศพเวลามางานศพมันไม่ใช่เวลารื่นเริงเป็นเวลาที่เราจะได้สั่งสอนตัวเองว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเจอกับสภาพอย่างนี้นี่คนทั่วไปนะใช้ชีวิตอยู่กับโลกไปวันๆไม่มีทิศทางไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมคล้ายๆเกิดมาแล้วก็อยู่ตามๆกันไปวันหนึ่งเท่านั้นเองเห็นเขาเรียนหนังสือก็เรียนบ้างเห็นเขาทำงานก็ทำบ้างเห็นเขามีครอบครัวก็มีบ้างหาเงินหาทองหาความสุขอะไรไปแต่สุดท้ายก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปได้เลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีหาสิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดให้กับตัวเองไว้ตอนหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะหลวงพ่อมีทุกอย่างที่ฆราวาสต้องการทรัพย์สินเงินทองอะไรก็มีแต่ว่าหลวงพ่อรู้สึกนะว่าทุกอย่างมันก็ของชั่วคราวสิ่งซึ่งเหนือกว่าเรื่องโลกนั่นก็คือธรรมะพอดีได้ภาวนากับครูบาอาจารย์ตั้งแต่7 ขวบทีแรกก็ทำแต่สมาธิเดินปัญญาไม่เป็นฝึกให้จิตสงบเรียนกับท่านพ่อหลีที่วัดอโศการามตั้งแต่7 ขวบนะปี2502ก็ฝึกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทฝึกทุกวันใจมันก็ค่อยๆสงบอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่อยๆสังเกตไปนะเรื่องของสมาธิแต่เดิมไม่เข้าใจก็มุ่งไปที่ความสงบของจิตอย่างเดียววันไหนภาวนาแล้วจิตสงบก็ว่าดีนะวันไหนภาวนาแล้วจิตไม่สงบก็ว่าไม่ดีได้ภาวนาอยู่นานแล้วก็ค่อยๆสังเกตไปสมาธิมันมี2 ประเภทเราต้องฝึกนะสมาธิมันมี2 แบบหนึ่งเนี่ยเราน้อมจิตให้สงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องอันนี้เราจะได้สมาธิชนิดที่จิตใจเราสงบอย่างเวลาโลกมันวุ่นวายชีวิตเรามีปัญหามากมายหาความสงบไม่ได้เลยนะก็ลองมานั่งหายใจดูหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะต่อไปเราก็เริ่มรู้นะว่าชีวิตเราก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านั้นเองหายใจเข้าเราไม่ได้หายใจออกนะก็ตายหายใจออกเราไม่ได้หายใจเข้าก็ตายในชีวิตเรามีนิดเดียวนะอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเองพอใจมันเข้าใจอย่างนี้นะใจมันก็สงบคนที่มันวุ่นวายตะกละตะกรามหิวโหยแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันนะเพราะมันลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะต้องตายมันต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่อุตส่าห์ไปแย่งกันมาสุดท้ายก็ว่างเปล่า
มานอนให้เขารดน้ำมานอนให้เขามัดตราสังถึงเวลาเขาเอาไปเผาไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้นนี่หลวงพ่อภาวนาตั้งแต่เด็กนะทีแรกก็ได้แต่สมาธิชนิดสงบพอมันสงบนิดๆหน่อยๆนะมันก็เกิดแสงสว่างขึ้นแล้วจากแสงสว่างเนี้ยจิตมันหลงไปในแสงนะออกไปดูข้างนอกนะก็รู้แหละว่าเทวดามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพูดผีปีศาจมีจริงแต่ว่าใจที่มันไปรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมันก็เห็นว่าการออกไปรู้แบบนี้นะไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยเราไปเห็นเทวดาเราก็อยู่กับเทวดาไม่ได้เขามีสวนดอกไม้สวยงามนะเราก็ไปดูได้ผ่านไปเท่านั้นเองนะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขามีอาหารการกินดีๆเราก็ไม่ได้กินกับเขามันคล้ายๆเราเป็นคนยากจนนะแล้วเราไปเที่ยวบ้านเศรษฐีแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นจะได้สาระเลยถ้าเรายังยากจนอยู่นะไปดูบ้านคนรวยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็ต่อมานะใจมันก็นึกนะว่าถ้าเห็นเทวดาได้ก็เห็นผีได้แต่เดิมหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีกลัวมากเลยทั้งที่ไม่เคยเห็นนะตอนนั้นกลัวทั้งที่ไม่เห็นนะพอเห็นบ่อยๆมันก็เลิกกลัวไปเองนะนี้พอกลัวผีนะก็พยายามทำสมาธิไม่ให้จิตมันไหลออกไปข้างนอกเวลาเราทำสมาธินะจิตสงบนะมันจะสว่างขึ้นมาแล้วถ้าเราไปจ้องอยู่ในแสงสว่างนะจิตมันไหลออกไปข้างนอกมันก็ออกรู้ออกเห็นอะไรต่ออะไรข้างนอกนะคราวนี้พวกนิมิตพวกอะไรมันจะเกิดขึ้นนะบางทีก็รู้อดีตรู้อนาคตรู้ว่าใครเป็นยังไงรู้ถึงผีสางเทวดาอะไรพวกนี้ไม่มีสาระแก่นสารเพื่อความพ้นทุกข์แต่ก็มีข้อดีก็คือเรารู้ว่าชาติหน้ามีจริงนะชีวิตเราไม่ได้มีแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียวถ้าเราจะต้องตายไปแล้วตายแบบไม่มีคุณงามความดีติดตัวไปชีวิตข้างหน้าเราของเราลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจพัฒนาตัวเองนะให้จิตใจมันสูงขึ้นต่อไปตายไปจะได้ไม่ลำบากเนี่ยการที่ออกไปรู้ไปเห็นอะไรสิ่งเหล่านี้ก็มีข้อดีตรงนี้มันทำให้กลัวบาปมันทำให้อยากทำบุญนี่อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอสมาธิเราก็รู้เห็นอะไรไปเรื่อยๆนะมันเสี่ยงนะไปเห็นของน่ากลัวนะเดี๋ยวสติแตกคราวนี้หลวงพ่อเลยเอาใหม่นั่งสมาธิพอจิตมันสงบสว่างขึ้นมาเนี่ยไม่ให้จิตไหลเข้าไปในแสงสว่างนะให้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวไว้ในสุดจิตมันก็ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเข้าถึงความสงบอีกประเภทหนึ่งรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดสายของการปฏิบัตินะจะไม่หลงไม่เผลอไปจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้ด้วยกำลังของสมาธิอีกชนิดหนึ่งนะไม่ใช่สมาธิที่สงบสมาธิสงบนั้นเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องจิตก็สงบแต่สมาธิชนิดนี้เป็นสมาธิที่เกิดจากการที่เรารู้ทันจิตใจตัวเองอย่างหลวงพ่อหายใจไปนะพอจิตมันสว่างขึ้นมาจิตมันจะเคลื่อนเข้าไปในแสงสว่างเรารู้แล้วถ้าเคลื่อนเข้าไปในแสงสว่างนะมันจะออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอกนะมันไม่ดีรู้สึกมันไม่ดีก็มีสติอยู่ไม่ให้จิตมันไหลเข้าไปในแสงสว่างจิตใจมันก็ตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะจนกระทั่งในที่สุดนะจิตมันก็เด่นดวงขึ้นมามันสามารถแยกได้นะว่าอันนี้จิตมันหลงไปไหลไปเนี่ยจิตมันรู้เนื้อรู้ตัวตั้งมั่นนะตรงที่จิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะถ้าเราอยากเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเนี่ยแค่ทำความสงบนะไม่พอเพราะสมาธิชนิดสงบมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกนะฤาษีชีไพรเขาก็ทำได้สมาธิแล้วจิตสงบอ่ะแต่สมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมันไม่มีนะในคำสอนต่างๆ
อาศัยการปฏิบัติทำตามที่พระพุทธเจ้าบอกนะเรามีสติไว้นะเราหายใจไปพุทโธไปอย่างเงี้ยจิตมันไหลไปคิดเรารู้ทันนะเนี่ยมันจะไหลไปคิดแล้วหายใจไปพุทโธไปจิตมันสว่างขึ้นมาจิตมันจะไหลเข้าไปในแสงสว่างเรารู้ทันทันทีที่เรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปนะจิตมันจะหยุดการไหลทันทีเพราะจิตที่ไหลไปนั้นเป็นจิตที่ฟุ้งซ่านนะภาษาบาลีบอกมันมีอุทธัจจะเป็นโมหะเป็นความหลงชนิดฟุ้งซ่านแล้วถ้าเรามีสติรู้ทันจิตที่ไหลไปนะจิตที่ไหลมันจะดับจิตที่รู้ตื่นเบิกบานตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราต้องหัดทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งก่อนนะทุกวันต้องทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดทำไปแล้วไม่ใช่ให้จิตสงบอย่างเดียวแต่ทำแล้วคอยรู้ทันพฤติกรรมของจิตเราหายใจไปพุทโธไปจิตหนีไปคิดเรารู้ทันหายใจไปพุทโธไปจิตถลำลงไปเพ่งลมหายใจเรารู้ทันตรงที่เรารู้ทันจิตตัวเองนั่นแหละจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะจิตที่ตั้งมั่นนี่แหละเป็นจิตที่จะใช้ในการเจริญปัญญาการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานะเป็นของประณีตลึกซึ้งมีสองส่วนหนึ่งเป็นการฝึกให้จิตตั้งมั่นเด่นดวงมีกำลังอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการพาจิตที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยไปเรียนรู้ความจริงของกายของใจของรูปนามนะภาษาไทยเราบอกพูดง่ายๆรู้ความจริงของกายของใจถ้าเรารู้ความจริงของกายของใจได้นะความทุกข์ในใจจะไม่เกิดขึ้นอย่างพวกเรามีความทุกข์ในใจเนี่ยเยอะแยะเลยอย่างในงานศพเนี้ยเราพลัดพรากจากคนที่เรารักนะการพลัดพรากจากคนที่รักนะเป็นทุกข์นะแต่ถ้าเราภาวนาจนเราชำนาญแล้วเราได้เห็นความจริงนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นของชั่วคราวเพราะฉะนั้นในการที่จะแก่จะเจ็บจะตายอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาธรรมะคือธรรมดานะคือเรื่องธรรมดานี่เองไม่ใช่เรื่องพิสดารอะไรเรื่องเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรนะมันมีก่อนพระพุทธเจ้าแต่มันไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์มันเป็นทางของคนดีเท่านั้นแหละนะใจมันอยากทำบุญทำกุศลกลัวบาปกลัวกรรมเป็นเรื่องดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าเราอยากพ้นทุกข์จริงๆนะเราต้องเรียนให้สูงกว่านั้นต้องมาฝึกจิตให้ตั้งมั่นให้ได้ก่อนวิธีที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่นนะคือมีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นเราไม่สามารถสั่งจิตให้ตั้งมั่นได้นะแต่ถ้าเรารู้ทันว่าจิตของเราหลงไปส่วนใหญ่ทั้งวันนะจิตหลงไปคิดถ้าจิตหลงไปคิดเรารู้ทันจิตหลงไปคิดเรารู้ทันอย่างนี้จิตเราจะตั้งมั่นขึ้นมานี่ปกตินะจิตมันหลงคิดทั้งวันเราดูไม่ออกเมื่อเราก็ต้องฝึกดูวิธีฝึกดูก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะกรรมฐานเดิมที่เราเคยฝึกก็ได้อย่างหายใจเข้าพุทออกโทอะไรก็ได้แต่คราวนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบแล้วนะไม่ได้มุ่งให้จิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นเฉยๆนะเรามุ่งฝึกไปให้คอยรู้ทันจิตตัวเองไม่ต้องอยากให้มันตั้งมั่นถ้าอยากให้มันตั้งมั่นมันจะไม่ตั้งมั่นอยากให้มันสงบมันจะไม่สงบนะจิตนี่เป็นของพิสดารนะยิ่งสั่งมันยิ่งบังคับมันยิ่งไม่เชื่องั้นเราก็อย่าไปบังคับมันเราก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะที่เราพอใจที่เราถนัดอย่างหลวงพ่อถนัดในการทำอานาปานสติเพราะเรียนจากครูบาอาจารย์มาแต่เด็กหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปแล้วคราวนี้จิตไหลไปคิดรู้ทันนะจิตไหลไปเพ่งลมหายใจรู้ทันคอยรู้ทันจิตที่มันไหลไปไหลมานะเนี่ยหัดรู้ตรงนี้ให้ดีนะเวลาฟังธรรมนะไม่ได้เป็นเวลาที่มากมายอะไรอย่างมากก็อีกไม่กี่นาทีนะทุ่มเทกับการศึกษาหน่อยนะไปคุยกันทีหลังก็ได้นะถ้าเวลาที่ฟังธรรมเอาไปคุยนะเมื่อไหร่มันจะเข้าใจนะตั้งอกตั้งใจฟังนิดนึงให้ไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วถ้าเราอยากสงบเนี่ยให้น้อมจิตอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นแค่นี้มันก็สงบแล้วนะแล้วถ้าใจมันฟุ้งขึ้นมาให้รู้ทันไปนะ
ถ้าใจอยากฟุ้งถ้ารู้ทันใจที่อยากนะความอยากมันหายความอยากมันหายจิตสงบทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นการจะให้จิตสงบไม่ใช่เรื่องยากเลยมันสงบได้อย่างรวดเร็วนะแล้วถ้าอยากให้จิตตั้งมั่นเนี่ยให้มีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทันเรื่อยๆนะแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นเองพอจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วเนี่ยต่อไปมันเจริญปัญญาได้หลวงพ่อได้จิตที่ตั้งมั่นมาตอนอายุ10 ขวบนะวันนั้นไฟไหม้ข้างๆบ้านพอไฟไหม้เนี่ยเราอยู่หน้าบ้านเล่นอยู่หน้าบ้านกับเพื่อนเด็กๆด้วยกันหลายคนเห็นมันไฟไหม้ใกล้ๆบ้านนะตกใจพอตกใจนะก็ลุกขึ้นวิ่งเลยจะไปบอกพ่อนะว่าไฟไหม้ก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจพอก้าวที่3เนี่ยจิตมันดีดผางขึ้นมานะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะไม่ตกใจละมันเห็นความตกใจเป็นของถูกรู้ถูกดูไปนะจิตไม่ตกใจนะก็เดินไปบอกผู้ใหญ่คราวนี้เราก็ดูคนอื่นตกใจใจเราเป็นแค่คนเห็นเราไม่ตกใจอีกต่อไปละนะเนี่ยครั้งแรกเลยนะตอนนั้น10 ขวบเองนะอาศัยฝึกตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆคอยรู้ทันจิตใจตัวเองไปนี้พอจิตมันตั้งมั่นได้นะหลวงพ่อไปต่อไม่เป็นละไม่รู้ว่าจะปฏิบัติยังไงดีก็พยายามหาวิธีปฏิบัติไปอ่านพระไตรปิฎกอ่านแล้วอ่านอีกนะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงในพระไตรปิฎกเต็มไปด้วยธรรมะมากมายไม่รู้จะเริ่มยังไงนะพยายามหาอยู่หลายปีจนอายุ29พออายุ29เนี่ยถึงได้เจอหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่นนะพอหลวงปู่ดูลเจอหลวงปู่ดูลก็ไปบอกท่านบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติหลวงปู่บอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเพราะงานหลักของที่หลวงพ่อทำนะนั่นไม่ใช่แค่ทำจิตให้สงบไม่ใช่แค่ทำจิตให้ตั้งมั่นแต่หลวงพ่ออ่านจิตตัวเองเรื่อยๆเวลาเราอ่านจิตนะมันก็เหมือนอ่านหนังสือนิยายอะไรสักเล่มหนึ่งในนิยายใช่ไหมเดี๋ยวก็มีบทรักเดี๋ยวก็มีบทโกรธเดี๋ยวก็มีดีใจเดี๋ยวก็มีเสียใจเราก็อ่านจิตใจของเรานะเหมือนเราอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งจิตใจเราโกรธรู้ว่าโกรธจิตใจเราโลภรู้ว่าโลภนะจิตใจรักรู้ว่ารักจิตใจเกลียดรู้ว่าเกลียดจิตใจอิจฉารู้ว่าอิจฉานะจิตใจกลัวรู้ว่ากลัวนะจิตใจอยากพูดนะจิตใจอยากพูดก็รู้ว่าอยากพูดนะเนี่ยมันดันขึ้นมากลางอกเลยนะเวลามันอยากพูดนะเพราะงั้นเวลาภาวนานะหัดอ่านจิตใจตัวเองไปจิตใจเราเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นตามรู้ตามดูมันไปไม่ใช่ไปบังคับให้นิ่งถ้าบังคับจิตให้นิ่งมันก็ไปทำแค่สมถะทำจิตนิ่งๆเฉยๆแต่ถ้าเราอยากเจริญปัญญานะตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตัวเองไปจิตใจมีความสุขก็รู้จิตใจมีความทุกข์ก็รู้จิตใจดีก็รู้จิตใจชั่วก็รู้มันโลภมันโกรธมันหลงอะไรรู้ไปเรื่อยๆถ้าเราตามรู้ตามเห็นนะต่อไปเราจะพบสิ่งที่แปลกประหลาดอันหนึ่งเราจะพบว่าความรู้สึกทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในจิตเรานะเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้นเลยอย่างเวลามีความสุขเกิดขึ้นในจิตใจนะความสุขก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปเวลาความทุกข์เกิดขึ้นเราก็จะเห็นนะความทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปนะเวลากุศลเกิดขึ้นบางทีอยากฟังธรรมะนะนี่กุศลเกิดแล้วเราพอเห็นเพื่อนเรามาเราดีใจฟุ้งซ่านนี่อกุศลเกิดแล้วเห็นไหมจิตที่เป็นกุศลเกิดแล้วก็ดับนะจิตที่เป็นอกุศลเกิดแล้วก็ดับเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปในที่สุดนะมันก็เข้าใจความจริงอันหนึ่งนะว่าจิตที่สุขเกิดแล้วก็ดับจิตที่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับจิตที่ดีเกิดแล้วก็ดับจิตที่ชั่วเกิดแล้วก็ดับถึงจุดหนึ่งมันสรุปได้ด้วยตัวของมันเองว่าจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับความรู้สึกทุกชนิดที่เกิดขึ้นกับจิตไม่ว่าสุขทุกข์หรือดีชั่วเกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกันพอเราเห็นอย่างนี้นะเราก็จะลึกซึ้งต่อไปอีกชั้นหนึ่งเราจะเห็นว่าจิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์จิตจะดีหรือจิตจะชั่วเราสั่งไม่ได้อย่างเราตั้งใจว่าจะไม่โกรธเนี้ยนะเผลอแป๊บเดียวก็โกรธแล้วเราตั้งใจว่าเราจะฟังธรรมะไม่คุยไม่เล่นนะเผลอแป๊บเดียวคุยแล้วนะ
มันจะเห็นเลยว่ากระทั่งกุศลนะมันก็สั่งให้เกิดไม่ได้นะเกิดแล้วสั่งให้อยู่ก็ไม่ได้อกุศลอย่างความฟุ้งซ่านอยากคุยอยากเล่นอะไรเงี้ยเราก็ห้ามมันไม่ได้มันเกิดนะเราก็ห้ามไม่ได้นะมันผุดขึ้นมานี่เราทำไงเราเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆนะจนกระทั่งวันหนึ่งเข้าใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะเป็นอนัตตาอนัตตาหมายถึงมันไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเราร่างกายเราก็เป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้อย่าแก่ไม่ได้อย่าเจ็บก็ไม่ได้อย่าตายก็ไม่ได้นี่จิตใจยิ่งดูง่ายใหญ่นะถ้าจิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเราก็พบว่าเราสั่งไม่ได้เราสั่งให้จิตมีความสุขตลอดเวลาไม่ได้เราห้ามจิตไม่ให้ทุกข์ไม่ได้เราสั่งจิตให้ดีไม่ได้เราสั่งจิตว่าอย่าชั่วสั่งไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาตัวนี้เป็นธรรมะที่เรียกว่าอนัตตานะตรงที่เห็นมันเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนั้นเราเห็นอนิจจังแต่ตรงที่เราเห็นว่าเราเข้าไปควบคุมบังคับแทรกแซงอะไรไม่ได้เลยนั่นเรียกเห็นอนัตตาแล้วการเห็นอย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรถ้าเราเห็นซ้ำๆไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันเกิดความรู้รวบยอดขึ้นมามันสรุปได้เลยว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดาไม่มีอะไรที่เราเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริงร่างกายนี้เราก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของที่แท้จริงมันเราสั่งมันไม่ได้มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายเราสั่งมันไม่ได้นะจิตใจก็เป็นของสั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้ให้เรียนรู้มันนะจนกระทั่งมันยอมรับความจริงกระทั่งจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราร่างกายไม่ใช่เรานะจิตใจก็ไม่ใช่เราเป็นสมบัติของโลกที่เรายืมมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวนะเนี่ยตรงเนี้ยพวกลูกศิษย์เก่าๆที่เรียนมากับหลวงพ่อเนี่ยเขาเข้าใจตรงนี้นะคนที่ฟังครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจไม่ต้องตกใจธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ตื้นๆแค่ว่าเวลามีคนตายก็มาฟังสวดนะไม่ได้มีแค่นั้นวัดไม่ใช่เป็นที่เผาศพอย่างเดียวนะวัดที่เป็นที่รักษาสืบทอดศาสนาเพียงแต่รุ่นเรานะเข้าวัดเนี่ยรอให้ตายก่อนแล้วถึงจะมากันนะงั้นถ้าเราเรียนธรรมะนะอย่ารอให้ตายแล้วเรียนไม่ได้เรียนตั้งแต่ตอนนี้วิธีเรียนธรรมะนะวันไหนใจเราฟุ้งซ่านไหว้พระสวดมนต์ไปหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปนะทำทุกวันเดี๋ยวมันก็สงบเองแล้ววันไหนจิตใจเรามีกำลังพอนะเราก็สังเกตจิตใจของเราหายใจไปแล้วจิตเราหนีไปคิดเรารู้จิตเราถลำลงไปเพ่งลมหายใจเรารู้เนี่ยจิตเราจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาพอจิตเราตั้งมั่นนะเราจะเริ่มเดินปัญญาได้ทันทีที่จิตเรามีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวนะแล้วสติระลึกลงในร่างกายเราจะเห็นว่าร่างกายกับจิตนั้นเป็นคนละอันกันนะร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรานะจิตมันก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ยค่อยๆหัดแยกไปเรื่อยๆไม่เฉพาะร่างกายนะพอสติระลึกรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ที่เกิดในกายเราก็จะเห็นอีกความสุขทุกข์ในกายไม่ใช่ตัวเราสติระลึกรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดทางใจเราก็จะเห็นอีกตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราสั่งไม่ได้นะหรือจิตจะเป็นกุศลจิตจะเป็นอกุศลเราก็สั่งไม่ได้ตัวจิตเองก็เป็นของที่เราสั่งไม่ได้เหมือนกันเราสั่งให้จิตดีตลอดก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้นะดูไปเรื่อยๆนะเราจะเข้าใจธรรมะคือความจริงนะไม่ใช่เรื่องลึกลับที่ลึกลับเพราะเราไม่มีดวงตาที่จะไปเห็นมันที่เราไม่มีดวงตาไปเห็นธรรมเพราะว่าเราหลงอย่างเดียววันๆมีแต่เรื่องหลงมีแต่เรื่องฟุ้งซ่านแล้วมันจะไปเห็นของจริงได้ยังไงเพราะฉะนั้นพยายามฝึกตัวเองนะแบ่งเวลาไว้เลยขั้นต้นถือศีล5ไว้ก่อนนะถือศีลนะจำเป็นถ้าจิตใจเราไม่มีศีลจิตใจเราจะหาความสงบไม่ได้นี่ถ้าเราถือศีลไปช่วงหนึ่งนะการทำความสงบเนี่ยจะง่ายนะเพราะจิตใจที่ผิดศีลนะมันฟุ้งซ่านนะถ้าเรามีจิตใจนะที่ไม่ไปหลงตามกิเลสไปจิตใจก็มีศีลขึ้นมาจิตใจมันก็สงบง่ายเพราะว่าจิตใจที่ไม่สงบคือจิตใจที่หลงตามกิเลสเท่านั้นเองถ้าเราคอยรู้เท่าทันใจของตัวเองเรื่อยๆจิตเราไม่หลงตามกิเลสนะศีลมันเกิดอัตโนมัติ
ไม่ต้องตั้งใจมาขอพระเลยนะศีลมันเกิดเองนะใจมันจะเป็นปกติเป็นธรรมดาไม่หลงตามกิเลสศีลกี่ข้อเราก็ไม่ผิดหรอกแล้วการที่เราคอยรู้เท่าทันอ่านจิตตนเองเรื่อยๆนะต่อไปสมาธิมันก็เกิดเวลาจิตเราฟุ้งซ่านเรามีสติรู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่านจิตที่ฟุ้งซ่านจะดับจิตสงบจะเกิดขึ้นแทนนะแล้วก็เราก็เรียนรู้เจริญปัญญาไปการเจริญปัญญานะคือการเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจนะเรียนอย่างที่บอกนั่นแหละตามรู้ตามเห็นมันไปรู้ว่ามันไม่เที่ยงมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายมันบังคับไม่ได้เห็นซ้ำๆไปนะจนวันหนึ่งจิตมันยอมรับได้อะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะไม่มีอะไรคงทนถาวรเป็นอมตะนี่พอเราเห็นอย่างนี้แล้วต่อไปนะในชีวิตเราทุกคนวันหนึ่งก็ต้องเจอปัญหานะไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุขตลอดกาลหรอกเช่นเพื่อนรักของเราตายนะเพราะเราเคยเห็นมาแล้วนะว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเพราะการที่คนรักของเราตายเพื่อนรักของเราตายหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเมียของเราตายนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะทุกอย่างในชีวิตเราเป็นของชั่วคราวนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นไม่มีอะไรคงทนถาวรตลอดไปเนี่ยการที่เราปฏิบัติธรรมได้นะจนกระทั่งจิตเข้าถึงธรรมะได้มันจะรู้เลยว่าทุกอย่างเกิดมาชั่วคราวแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นถ้าใจมันยอมรับตรงนี้ได้นะไม่ใช่รู้ด้วยการคิดเอาด้วยการฟังเอาด้วยการอ่านเอานะแต่มันเห็นจากการภาวนาจริงๆอ่านกายอ่านใจตัวเองไปจนเห็นอย่างท่องแท้เลยว่าทุกอย่างมันเป็นของชั่วคราวทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับคราวนี้ชีวิตเราจะแก่มันก็เรื่องธรรมดานะมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องแก่เราจะเจ็บมันก็เรื่องธรรมดาเราจะตายก็เรื่องธรรมดาคนที่เรารักจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายก็เรื่องธรรมดานะเราจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจนี่ก็เรื่องธรรมดาธรรมะไม่ใช่ของประหลาดบอกแล้วธรรมะคือธรรมดานะแต่ว่าเราใจมันถูกกิเลสครอบมันเลยไม่เห็นธรรมดายอมไม่ได้นะอย่างคนที่เรารักตายนะยอมไม่ได้ไม่อยากให้ตายนะพยายามมาเคาะโลงเรียกนะให้ฟื้นถ้าฟื้นจริงๆก็กลัวอีกแหละนะรักใคร่หวงแหนแต่พอตายปุ๊บนะรีบเอามาไว้วัดเลยไม่กล้าเอาไว้ที่บ้านแล้วก็บอกขอให้ไปที่ชอบนะถ้ามาบอกหลวงพ่อว่าไปที่ชอบหลวงพ่อจะบอกก็กูชอบอยู่กับมึงนะจะไปที่ชอบที่ไหนก็อยู่บ้านเลยเนี่ยเห็นไหมถ้าฉลาดนะค่อยๆดูไปทุกอย่างในชีวิตเรานะมีแต่ความไม่แน่นอนนะเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลยถ้าใจเข้าใจตรงนี้แล้วต่อไปเราจะไม่ทุกข์เพราะความแก่ไม่ทุกข์เพราะความเจ็บไม่ทุกข์เพราะความตายไม่ทุกข์เพราะพลัดพรากจากคนที่รักไม่ทุกข์เพราะเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจนะไม่ทุกข์เพราะความอยากบีบคั้นให้ดิ้นรนไปเนี่ยคือใจความย่อๆนะสำหรับการปฏิบัติจำไว้ว่าเข้าวัดไม่ใช่แค่มางานศพวัดมีอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะแยะนะมีธรรมะให้เราเรียนได้ยินได้ฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติเอาอย่างที่เรามาฟังสวดอภิธรรมนะเสียดายว่าเราฟังไม่ออกอภิธรรมดีมากๆเลยนะอภิธรรมนะจะสอนให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเราไม่มีตัวมีตนที่แท้จริงร่างกายไม่ใช่ตัวเราจิตใจไม่ใช่เราถ้าเห็นอย่างนี้ได้นะก็จะไม่ทุกข์ไม่โศกเพราะความพลัดพรากจากคนที่เรารักนี่พอเราฟังอภิธรรมไม่รู้เรื่องเห็นไหมพอพระเริ่มสวดเราก็คุยกันคล้ายๆเป็นที่สังสรรค์ไม่เจอคนนี้มานานนะพอเจอกันในงานวัดนะเฮฮาปาร์ตี้หรือบางวัดนี่หนักกว่านี้นะคุยกันจนกระทั่งพระท่านบ่นเลยหลวงพ่อเคยไปวัดที่หนึ่งพระท่านก็มานั่งเทศนะแล้วท่านก็สรุปมีแต่ผีฟังนะโยมไม่ยอมฟังเลยเพราะฉะนั้นหัดฟังซะบ้างเปิดใจรับอะไรที่มันใหม่ๆบ้างชีวิตมันจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจย่ำอยู่ที่เดิมไม่ใช่ต้องทุกข์เกิดมาทุกข์แล้วก็ทุกข์แล้วทุกข์อีกตายไปก็ทุกข์อีกนะชาติหน้าเกิดอีกก็ทุกข์อีกนะย่ำอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนสักทีมาฟังธรรมะแล้วรีบลงมือปฏิบัติเสียก่อนที่จะสายเกินไปนะถ้าตายแล้วไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะครึ่งชั่วโมงพอดี